คือมีคนเปรียบเทียบเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าในวงจรเครื่องเสียงในระบบดิจิตอลแล้วกันนะมันจะเหมือนกับวงออร์เคสตรานะเป็นแบบนักดนตรีในวงออร์เคสตราคล็อกก็คือวัทยากรเป็นตัวกำหนดให้ทุกคนเนี่ยเล่นไปในจังหวะเดียวกันเล่นไปในท่วงทำนองเดียวกันจะได้ไม่ไปคนละทิศคนละทางนะอันนั้นดังเกินไปนี่เบาเกินไปคล็อกนี่แหละจะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับไอ้วงจรคล็อกที่ว่าเนี่ยมันสามารถทำได้จากวงจรง่ายๆเลยใช้ชิป 2-3 ตัววงจรเล็กๆก็กำเนิดสัญญาณคล็อกได้แล้วนะครับแต่ในยุคหนึ่งนะครับผู้คนในวงการไฮไฟคนออกแบบเครื่องเสียงไฮไฟเขามาเจอว่าไอ้คล็อกวงจรคล็อกเนี่ยมันออกแบบซีซัวทำง่ายๆไม่ได้นะครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยวงจรคล็อกเนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่าที่คิดตั้งแต่แรกตอนที่เขาออกแบบระบบเสียงดิจิตอลออกมานะเขามาเจอว่าไอ้วงจรคล็อกที่เราถ้าเป็นวงจรอื่นเป็นวงจรนับเวลานับอะไรก็ง่ายๆในนาฬิกาดิจิตอลก็มีวงจรนี้นะวงจรคล็อกกิ้งเนี่ยนะครับแต่ในวงจรเครื่องเสียงเนี่ยถ้าวงจรคล็อกตัวนี้มันไม่ดีพอเช่นอะไรเช่นความถี่ที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยในวงจรเครื่องเสียงดิจิตอลมันไอ้คล็อกเนี่ยมันจะถูกกำหนดว่าฉันต้องการความถี่เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยววงจรต่อไปมันจะรับไปหารไปคูณเป็นความถี่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่าตัวกำเนิดสัญญาณคล็อกตรงนี้มันต้องมีความถี่ที่เขาดีไซน์มาสมมุติเขาออกแบบมาว่าขอที่48กิโลเฮิรตซ์อย่างเงี้ยความถี่เท่านี้สมมุตินะ48กิโลเฮิรตซ์คล็อกตรงนี้ก็ต้องพยายามส่งสัญญาณนาฬิกาที่เป็น pulse เนี่ยที่ความถี่48กิโลเฮิรตซ์ออกมาในทางอุดมคติเนี่ยมันคือ48กิโลเฮิรตซ์เวลาเขาออกแบบวงจรตรงนี้ต้องเป็น48กิโลเฮิรตซ์นิ่งๆเลยไม่ว่าอากาศจะร้อนจะหนาวจะเย็นจะสั่นหรืออะไรก็ตามตรงนี้ต้องเป็น48กิโลเฮิรตซ์แต่ในความเป็นจริงในโลกความเป็นจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้นท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าแค่เครื่องสั่นนะครับเครื่องสั่นนะครับหรือว่าร้อนเย็นหนาวเครื่องทำงานไปสมมติอยู่ในวงจรหลอดเครื่องมันร้อนขึ้นมาหรือว่าคุณไปอยู่ในประเทศที่มันอากาศเย็นๆนะช่วงนี้หิมะตกอากาศเย็นวงจรคล็อกเนี่ยมันก็จะแปลเปลี่ยนไปตามสภาพถ้าคุณใช้วงจรแบบง่ายๆนะการสั่นสมมติคุณอยู่ในเครื่องเล่นซีดีไอ้หมุนแผ่นก็หมุนไปมอเตอร์ก็สั่นเบาๆเนี่ยมันก็จะไปสั่นในตัวกำเนิดคล็อกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีผลสิ่งแวดล้อมของมันมีผลกระทบกับมันหมดเลยหรือไฟไม่นิ่งไฟวูบบ้ามาคล็อกตัวนี้มันก็จะเพี้ยนไปเพี้ยนมานะในวงจรคล็อกนะครับมันจะมีตัวที่เป็นเขาเรียกเป็นตัวกำเนิดสัญญาณนาฬิกาเป็นตัวกำเนิดท่านผู้ชมเด็กๆท่านผู้ชมเวลาตอนที่เรารู้จักนาฬิกาเข็มนาฬิกาเข็มมันจะใช้ระบบกลไกใช่ไหมแต่พอมายุคนาฬิกาดิจิตอลใครทันไหมในยุคใครที่เป็นคนแบบเจนเบบี้บูมเจน X เจน Y เนี่ยท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่านาฬิกาควอตไหมเราจะเรียกนาฬิกาดิจิตอลว่านาฬิกาควอตนั่นแหละคือเราพัฒนาจากยุคกลไกยุคไขลานยุคลานนะครับยุคที่เป็นแบบนาฬิกาเดินด้วยลานนะครับเรามาใช้ตัวกำเนิดสัญญาณนาฬิกาเล็กๆขึ้นมาตัวนี้เขาเรียกว่าแร่ควอตซ์ถ้าเราเปิดนาฬิกาขึ้นมาดูเรามันจะเห็นเป็นแท่งสีเงินในนาฬิกาดิจิตอลแบบง่ายๆนะครับจนถึงแบบยากๆทุกประเภทต้องมีวงจรตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นต้นกำเนิดคล็อกเพื่อจะให้วงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกาอันนี้ผมพูดถึงนาฬิกาแบบดิจิตอลนะเหมือนกันมันคืออันเดียวกันมันคือตัวในนี้เขาเรียกว่าคริสตัลออสซิลเลเตอร์ข้างในมันก็จะมีเป็นแผ่นเป็นแร่อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่แน่ใจว่าแร่ควอตซ์หรือว่าแร่อะไรสักอย่างหนึ่งไอ้แร่ตัวเนี้ยเวลาเราป้อนแรงดันไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดการกระตุ้นนะแล้วมันก็จะสร้างสัญญาณเป็นสัญญาณเพาขึ้นมาที่ค่าความถี่หนึ่งแล้วแต่การออกแบบแล้วแต่ว่าตัวผลึกคริสตัลออสซิลเลเตอร์เนี่ยไอ้ตัวเงินที่ผมว่าเนี่ยเขามีชื่อทางภาษาอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่าคริสตัลออสซิลเลเตอร์ไอ้เจ้าวงจรนาฬิกาที่ใช้คริสตัลออสซิลเลเตอร์เนี่ยมันก็ถูกเอามาใช้ในวงจรเครื่องเสียงดิจิตอลด้วยเหมือนกันและตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่คนคิดค้นระบบเสียงดิจิตอลขึ้นมาสร้างเครื่องเล่นซีดีกันมาจนถึงสตรีมเมอร์จนถึงแดกทุกวันนี้เวลาถ้าคุณไปดูสเปคพวกเครื่องเล่นพวกนี้นะพวกแดกพวกอะไรพวกนี้หลายๆครั้งคุณจะเห็นว่าเขาจะบอกว่าใช้วงจรมาสเตอร์คล็อกที่แบบว่าระดับอะไรนะเฟมโตเซคันคือมีความเพี้ยนต่ำมากคือแบบความเพี้ยนในระดับแบบ10
ยกกำลังสูงเลยความเพี้ยนต่ำมากๆระดับ1 ในล้าน1 ใน 100 ล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือความเพี้ยนมันต่ำมากคือแม่นยำมากๆเดี๋ยวผมจะขอเล่าย้อนกลับไปนะพูดเมื่อกี้เล่าให้ฟังก่อนว่าคล็อกคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในยุคที่เรามีเครื่องเสียงไฮไฟยุคแรกๆเนี่ยเราจะเวลาตอนที่ Sony Philips เขาสร้างออกมาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเล่นซีดีชิ้นเดียวนะครับชิ้นเดียวเลยก็พอมาเป็นยุคพวกไฮไฟเนี่ยนะครับพวกผู้ผลิตไฮไฟเขาก็จะเฮ้ยไม่ได้เด็ดคุณเอาภาคแดกคุณเอาภาคหัวอ่านอะไรต่างๆเหล่านี้ไปยัดอยู่ในเครื่องเดียวกันเนี่ยการสั่นสะเทือนของหัวอ่านหรืออะไรเงี้ยหรือว่าพวกวงจรที่เป็นแบบดิสเพลย์อะไรพวกนี้มันจะกวนวงจรที่เป็น D2A converter กวนภาควงจรอนาล็อกเขาก็เลยแยกไอ้แท่น2อันนี้แยกทรานสปอร์ตกับแยกแดกออกจากเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราแยกมาเนี่ยมันก็ต้องมีการเชื่อมต่อระหว่างเครื่องนะมีการส่งสัญญาณดิจิตอลจากตัวทรานสปอร์ตไปที่แดกนะครับช่วงแรกๆที่ออกมาเนี่ยคนก็ไปเจอว่าถ้าคุณใช้แดกกับทรานสปอร์ตยี่ห้อ A เสียงดีแต่พอคุณสลับคุณไปใช้ทรานสปอร์ตยี่ห้อ Aแดกยี่ห้อ B ทำไมมันเสียงแปลกๆทั้งที่โดยพื้นฐานมันดีหมดสุดท้ายเขาไปเจอว่าทรานสปอร์ตกับแดกที่ออกแบบมาไม่ได้ออกแบบมาจากโรงงานเดียวกันไม่ได้ออกแบบมาจากยี่ห้อเดียวกันเนี่ยมันจะเจอปัญหาเรื่องจิตเตอร์ก็มีความพยายามหลากหลายมีทั้งคนที่ทำตัวถ้าคนที่อยู่เล่นเครื่องเสียงในยุค 90 เนี่ยมันจะมี D2D processor ออกมาเอามันต่อขั้นระหว่างทรานสปอร์ตกับตัวแดกเพื่อจัดระเบียบคล็อกก่อนที่จะส่งคล็อกที่แม่นยำกว่าไปให้ทรานสปอร์ตยุคนั้นเนี่ยมันจะมีเครื่องเล่นแบบนี้ออกมาอยู่นะสมัยนั้นเหมือนยี่ห้อ Genesis เขาออกตัว Digital Lens นะเขาเรียกว่า Digital Lens หน้าที่ของมันคือวงจรรับสัญญาณมาจากตัวทรานสปอร์ตใช่ไหมแล้วเป็นสัญญาณที่คล็อกมันแกว่งไปแกว่งมาไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะจัดระเบียบคล็อกใหม่แล้วก็ส่งคล็อกที่นิ่งนะต่อไปให้ส่งคล็อกที่นิ่งพร้อมสัญญาณดิจิตอลเนี่ยนะยุคนั้นมันยังไม่มีการแยกคล็อกต่างหากมันก็พ่วงมากับสัญญาณ SPDIF Coaxial Optical เนี่ยแล้วก็ส่งต่อไปให้แดกอันนี้คือยุค 80 90 นะก็ต้องมี3ชิ้นยุคนั้นนะพอมาในยุคต่อมาเนี่ยคนออกแบบเริ่มมีความเข้าใจเรื่องความสำคัญของวงจรคล็อกมากขึ้นนะครับคือก่อนหน้านี้ก็อาจจะเบลอไปประมาณทำไมเสียงไม่ดีวะทำไมเสียงซีดียุคนั้นมันคมมันแข็งมันแห้งเหลือเกินก็ไม่ทันระวังไอ้ตรงจุดเนี้ยไอ้ตรงจุดคล็อกเนี่ยนะครับบางทีคิดว่าเนี่ยออกแบบแค่นี้วัดในห้องวัดเครื่องวัดอะไรก็นิ่งดีแต่พอมาใช้งานจริงเจอสักความสั่นสะเทือนเจอความร้อนเจอความชื้นอะไรเข้าไปไอ้ตัวสัญญาณนาฬิกาเนี่ยมันเพี้ยนไปเรื่อยจากที่ดีไซน์ไว้เท่านี้พอมาถึงเวลาจริงจิตเตอร์บานเลยนะครับทุกวันนี้ถ้าเราใช้คำว่าจิตเตอร์ไปคือในยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยเวลามันจะมีคนหลายๆคนนะถ้าเราหาคำว่าจิตเตอร์ไปเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีคนทำคอนเทนต์ประเภทว่าจิตเตอร์เป็นเรื่องไร้สาระจิตเตอร์เป็นเรื่องที่พวกออดิโอไฟล์คิดไปเองแต่ผมบอกเลยจริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะรับข้อมูลจากทางไหนเนี่ยสิ่งที่คุณจะพิสูจน์ได้คือไปฟังเรื่องนี้วงการไฮไฟเรื่องจิตเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องผมว่ามันถูกพิสูจน์จนมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องถามกันแล้วว่าจิตเตอร์ในระบบเสียงดิจิตอลมีอยู่จริงหรือเปล่ามันถูกพิสูจน์มาจนนะไม่ต่างเรื่องอื่นพวกสายไฟก็เช่นกันนะคือถ้าคุณไปเจอพวกนักวิทย์อ่ะที่ฉันจะต้องเมเชอร์ฉันจะต้องวัดได้อย่างเดียวการวัดเท่านั้นคือคำตอบทุกอย่างก็เถียงกันให้ตายนะแต่สำหรับผมจิตเตอร์จากการทดลองอะไรต่างๆผมว่ามันมีอยู่จริงเพราะว่ามันสามารถพิสูจน์ได้จากการทดลองอะไรต่างๆแล้วก็จากการออกแบบที่มันดีขึ้นเรื่อยๆคุณไปดูนะว่าภาคแดกที่มันมีความแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพอเขาบอกว่าแม่นยำมากขึ้นจิตเตอร์ต่ำลงเสียงมันก็ดีขึ้นโดยพื้นฐานของมันเองคือไม่ใช่ว่าอัพแต่ภาคแดกเดียวจิตเตอร์สำคัญมากวงจรคล็อกที่อยู่ในเครื่องเสียงดิจิตอลทุกตัวทุกคนจะให้ความสำคัญกับมันหมดนะแต่ให้ความสำคัญขั้นไหนก็อีกเรื่องหนึ่งก็มันมาถึงยุคที่หลังจากที่เราต้องมีตัวขั้นใช่ไหมตัว D2D processor จริงๆ D2D processor ไม่มีหรอกแค่ข้างในเป็นวงจรเฟสล็อกลูปคือเป็นวงจรใครที่เคยเรียนฝั่งอิเล็กทรอนิกส์เอนจิเนียร์มาเนี่ยวงจรเฟสล็อกลูปเนี่ยอยู่ในวิชาคอนโทรลนะระบบควบคุมมันคือฟีดแบ็กที่พยายามจะจับความถี่นาฬิกาของไอ้สัญญาณตอนต้นที่เข้ามาแล้วเอาสัญญาณที่คล็อกที่นิ่งสุดเนี่ยเอาไปใช้งานต่อนะไอ้วงจร D2D processor ที่เมื่อกี้ผมเล่าว่ามันเอามาขั้นระหว่างทรานสปอร์ตกับแดกในยุคหนึ่งเนี่ยมันคือวงจรเฟสล็อกลูปธรรมดานี่แหละ PLL เนี่ยนะครับนะใครที่เรียนพวกคอนโทรลพวกอะไรมาจะรู้จักวงจรนี้ดี
PLL หรือ Phase Lock Loop แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเทคโนโลยีดิจิตอลมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นตรงนี้ละเพราะผู้คนเริ่มใส่ใจกับเรื่องจิตเตอร์มากขึ้นคนออกแบบทรานสปอร์ตคนออกแบบแดกคนออกแบบเครื่องเล่นซีดีชิ้นเดียวเนี่ยก็เริ่มให้ความใส่ใจให้ความสำคัญกับตัววงจรกำเนิด Master Clock ในเครื่องของเขามากขึ้นเพราะฉะนั้นความเพี้ยนระหว่างทรานสปอร์ตที่ใช้งานกับแดกต่างยี่ห้อปัญหานี้มันก็ลดลงเรื่อยๆเพราะว่าทรานสปอร์ตก็พยายามทำสัญญาณคล็อกให้แม่นยำที่สุดให้เพี้ยนน้อยที่สุดฝั่งคนทำแดกก็จะพยายามทำแดกที่มีสัญญาณมาสเตอร์คล็อกที่เพี้ยนน้อยที่สุดคือให้ความสำคัญกับส่วนนี้มากๆพอเราเอาของต่างยี่ห้อมาใช้ด้วยกันมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับอุปกรณ์ที่จะมาคอยขั้นตรงกลางเพื่อจะมาโปรเซสสัญญาณคล็อกใหม่ก็เลยค่อยๆหายไปจากตลาดคนทำเครื่องเล่นซีดีชิ้นเดียวก็เริ่มรู้สึกว่าฉันทำซีดีชิ้นเดียวก็จริงแต่ว่าฉันอยากทำให้มันเสียงดีขึ้นอ่ะเขาก็ไปเจอเขาก็ไปพิสูจน์แล้วว่าคล็อกก็สำคัญเขาพยายามดีไซน์คล็อกมันดีขึ้นเรื่อยเรื่องนี้ครับเรื่องเนี้ยผมเองแต่ตอนเล่นเครื่องเสียงใหม่ก็ยังไม่ประสีภาษาหรอกก็คือตอนนั้นอ่ะชอบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแหละแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนเอนจิเนียร์นะไม่รู้จักหรอกว่าคล็อกคืออะไรแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมได้ยินคำว่าคล็อกหรือว่าคำว่าคริสตัลออสซิเลเตอร์เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเป็นตอนที่ผมจะเลือกซื้อเครื่องเล่นซีดีตัวแรกของผมครับเครื่องเล่นซีดีตัวแรกของผมเป็นออนเกียวรุ่นไม่กี่พันบาทออนเกียวน่าจะ DX 730หรือ703นี่แหละนะครับผมจำได้ว่าหน้าเครื่องออนเกียวนะครับเครื่องเล่นซีดีออนเกียวในยุคนั้นนะยุค90 80ปลาย90ต้นเขาเขียนว่า Acupulse Quad System คืออะไรวะ Acupulse Quad System แล้วในรูปที่อยู่ในหน้าโฆษณายุคนั้นนะเครื่องเสียงยุคนั้นนะมันก็ฉายให้เห็นตัวคริสตัลออสซิเลเตอร์นะเป็นแท่งสีเงินนะเป็นคริสตัลออสซิเลเตอร์เนี่ยมีหน้าตาหลายอย่างบางตัวก็เป็นสี่เหลี่ยมบางตัวก็เป็นเหมือนแคปซูลแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีเงินนะแล้วก็อาจจะมีเขียนตัวความถี่กำกับเอาไว้ด้วยมีสลักเลขความถี่ว่าตัวเนี้ยความถี่กี่เมกะเฮิรตซ์กี่กิโลเฮิรตซ์มันจะกำกับตัวเนี้ยดูไม่ยากถ้าคนเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาคริสตัลออสซิเลเตอร์ดูไม่ยากผมเห็นในหน้าโฆษณาออนเกียวมันเขียนว่าAcupulse Accu ก็น่าจะหมายแต่ accurate pulse ก็คือรูปคลื่น pulse รูปคลื่น pulse ที่มีความแม่นยำ Acupulse Quad System คือผมยกตัวอย่างออนเกียวไม่ใช่ว่าออนเกียวเป็นยี่ห้อเดียวที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะยี่ห้ออื่นเดนอนมาร้านยุคนั้นเขาก็ให้ความสำคัญแต่ว่าบังเอิญมันอยู่เป็นประสบการณ์ผมที่ผมได้ซื้อเครื่องนี้แล้วก็ได้รู้จักแบบนี้ประมาณนี้มันคือตัวนี้นี่เองผมจำได้ว่าตอนนั้นเครื่องเล่นซีดีรุ่นถูกๆของออนเกียวเนี่ยไอตัว Quad Oscillator เนี่ยนอกจากเขาจะออกแบบให้มันตัวเล็กนะเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะว่ามันคืออะไรนะไอระบบเนี้ยแล้วเขายังมีไอ้คอร์ดไอ้อุปกรณ์คอร์ดเนี่ยพอมันลงไปในวงจรแล้วเนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับเอาอุปกรณ์เอาสารแดมปิ้งครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรมันเป็นนิ่มๆครับเหมือนซิลิโคนสักอย่างฉีดไปรอบๆไอ้ตัวคอร์ดไอ้ตัวคริสตัลออสซิเลเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อเหมือนกับให้มันแดมปิ้งมันครับตอนนั้นผมไม่เข้าใจจะแดมไปทำไมวะแต่ก็เปิดเครื่องมาซื้อเครื่องมาวันแรกตอนนั้นก็ชอบงานดีไว้มากเปิดเครื่องมาเลยกูไม่สนแบบเขาเรียกอะไรนะประกันทั้งสิ้นเปิดเครื่องมาปุ๊บเราก็ไปจับดูเนี่ยวะมันคืออะไรวะ Acupulse Quad System เขาเอาซิลิโคนหนึบเนื้อหนึบไปฉีดรอบๆตัวคริสตัลออสซิเลเตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าบังเอิญไปเปิดเจอมันเรื่องเก่าแล้วนะมันเรื่องเก่าแล้วนี่หน้านี้เขาอันเนี้ยนี่คนเจอนะข้อมูลหายากมากเพราะมันเก่ามากปัจจุบันออนเกียวยังทำเครื่องเล่นซีดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอันนี้เป็นเครื่องเล่นซีดีออนเกียวรุ่นอินเทอร์กรานี่รุ่นแพงเขาเนี่ยเขาหน้านี้เขาพูดถึงออนเกียว Acupulse CD Player นะเนี่ยปียุค90เนาะเขาบอกช่วงนั้นเนี่ยคนก็ทำนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาบอกนี่เนี่ยหลายคนเนี่ยเขาบอกยุคนั้นเนี่ยเขาพยายามให้ความสำคัญกับนี้เนี่ยเรื่องจิตเตอร์เขาบอกว่าเรื่องนึงที่ภาค DCA Converter ยุคนั้นน่ะต้องให้ความสำคัญคือตัวนี้เขาบอกว่าเนี่ยปกตินะครับคนส่วนใหญ่วงจรดิจิตอลส่วนใหญ่น่ะสมัยนั้นน่ะจะใช้ไอ้ตัวนี้เรียกว่าคริสตัลออสซิเลเตอร์ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าข้างในมันเป็นแร่ผลึกคอร์สนะแล้วพอเราป้อนไฟเข้าไปเนี่ยนะครับเราป้อนไฟเข้าไปเนี่ยมันก็จะสร้างความถี่ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าคล็อกนะแล้วก็มีวงจรเลยรอบๆมันนิดหน่อย
เขาบอกว่าออนเกียวเนี่ยเอาไอเดียตรงนี้มาก็คือว่าไอ้ผลึกควอตซ์ตรงเนี้ยปกติถ้าเป็นยี่ห้อต่างๆเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปอ่ะมักจะใช้คริสตัลออสซิลเลเตอร์ที่มีผลึกควอตซ์เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ออนเกียวไปเจอว่าไอ้คริสตัลออสซิลเลเตอร์เนี่ยนะครับตัวเนี้ยบางทีเขาจะย่อว่าถ้าในภาษาอิเล็กทรอนิกส์เขาจะบางทีเขาจะเขียนว่า XO X ก็คือคริสตัล O ก็คือออสซิลเลเตอร์นะเขียนให้มันง่ายเนี่ย XO ก็คือคริสตัลออสซิลเลเตอร์เขาบอกว่าคริสตัลออสซิลเลเตอร์ที่นิยมใช้ในวงจรดิจิตอลทั่วๆไปอ่ะมันจะเป็นดิสก์กลมๆแบบเนี้ยนะครับพอมีพื้นที่เยอะอะเวลามันเกิดอาการสั่นขึ้นอ่ะการสั่นไหวที่มันก็จะทำให้คล็อกอ่ะมันไม่นิ่งการสั่นเล็กๆน้อยๆแผ่นใหญ่พื้นที่รับการสั่นมาเยอะแต่ในความเป็นจริงมันจะมีกระป๋องครอบนะไอ้ที่เห็นเนี่ยมันจะมีกระป๋องครอบมันอยู่นะแต่ออนเกียวไปเจอว่าถ้าใช้คริสตัลออสซิลเลเตอร์ที่ข้างในไอ้ผลึกแร่ควอตซ์มันใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะรับแรงสั่นสะเทือนได้ง่ายนะออนเกียวก็เลยไปใช้แบบนี้แทนนะไปใช้แบบเรียกว่าบาร์ไทตัวเล็กๆเงี้ยนะก็สร้างมาสเตอร์คล็อกได้เหมือนกันแต่ว่าพอพื้นที่มันแคบลงเนี่ยมันก็จะทนทานอันนี้คือความรู้องค์ความรู้เมื่อ 3-40 ปีก่อนนะต้องย้อนกลับไปก่อนนะออนเกียวก็เลยไปเลือกใช้แบบที่เป็นแท่งเล็กๆแบบนี้หน้าตามันจะคล้ายๆพวกคาปาซิเตอร์ที่ตัวเล็กๆนะครับแต่ตัวมันจะสีเงินเลยและในเครื่องเล่นซีดีออนเกียวผมหาภาพไม่เจอจริงๆนะเราจะเห็นอุปกรณ์ตัวนี้มันเสียบอยู่บนวงจรแล้วก็มีที่ผมบอกเป็นซิลิโคนแดมปิ้งฉีดอยู่รอบๆมันเพื่อให้พูดง่ายว่าเอาทุกทางเพื่อให้มันไม่สั่นนะยุคนั้นเขามองกันแค่นี้นะก็ถือว่ามันก็ช่วยลดจิตเตอร์แล้วก็ทำให้สัญญาณคล็อกที่ออกมาจากระบบมาสเตอร์คล็อกในเครื่องเล่นซีดีของออนเกียวนะมันนิ่งมากขึ้นเนี่ยผมพยายามหาภาพมันหาไม่เจอนะไอ้นี่เป็นรุ่นแพงของออนเกียวก็ใช้ไอ้ระบบเนี่ย Acupulse Quad System นี่เหมือนกันนะเขาจะเขียนไว้หน้าเครื่องนะในรุ่นถูกของผมนะครับในรุ่นไอ้ไม่กี่พันบาทเนี่ยมันเขียนไว้ข้างหน้าเลยว่า Acupulse Quad System เหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งการดีไซน์เลยที่ออนเกียวภาคภูมิใจมากที่มันช่วยลดจิตเตอร์ได้แต่เรามาในยุคนี้ถ้าเราไปดูพวกแดกแพงๆหรือว่าแดกไม่ต้องแพงหรอกระดับแบบ ZD3 พวกเนี้ยไอวงจรคริสตัลออสซิลเลเตอร์เนี่ยไปไกลกว่ามากละอย่างเนี้ยออสซิลเลเตอร์ใหม่ๆมันเนื่องจากเทคโนโลยีใหม่ความแม่นยำอะไรมันก็สูงขึ้นแล้วนะครับคือหลายๆยี่ห้อที่เป็นแดกราคาหลักพันหรือว่าหลักหมื่นของจีนอะไรเงี้ยเขาคุยกันในระดับความแม่นยำระดับเฟมโตเซคันด์นะเฟมโตเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่า10ยกกำลังอะไรนะเยอะมากอะระดับ1 ในล้านอะไรแบบนี้นะคือจิตเตอร์ตามมหาศาลแล้วนะแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าแค่นั้นก็ยังไม่พอเพราะว่าถ้าในระดับที่เป็นแบบระดับอุตสาหกรรมใหญ่ๆหรือว่าพวกโปรเฟชชั่นอลนะเขาบอกว่าแค่นี้ก็ยังแม่นยำไม่พอเพราะว่าไอ้เจ้าตัวคริสตัลออสซิลเลเตอร์ที่เป็นตัวกำเนิดสัญญาณมาสเตอร์คล็อกเนี่ยนะครับมันไม่ได้อ่อนไหวกับเรื่องการสั่นอย่างเดียวมันยังอ่อนไหวกับเรื่องของอุณหภูมินะครับแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยอย่างถ้าเป็นแบบตัวราคาประหยัดแบบนี้นะครับตอนเราใช้งานในปีแรกๆเนี่ยนะครับความถี่มันยังแม่นยำอยู่แต่พวกเนี้ยพอเวลามันเสื่อมนะครับเราไม่เคยได้ยินนะว่าเราเครื่องเล่นซีดีรุ่นเก่าของเราจะต้องไปเปลี่ยนคริสตัลออสซิลเลเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพวกเนี้ยใช้ไปโดยเฉพาะราคาถูกๆอ่ะรุ่นประหยัดแบบเนี้ยใช้ไปอ่ะความถี่มันจะเพี้ยนไปเรื่อยๆครับความถี่มันจะเพี้ยนไปเรื่อยเอาไปดูง่ายๆไอ้นาฬิกาที่บ้านเราที่เป็นนาฬิกาดิจิตอลนาฬิกาคอร์สอ่ะแค่ไฟตกไฟเกินเนี่ยมันก็เดินไม่นิ่งแล้วใช่ไหมมันก็เดินแบบเดินช้าขึ้นเดินช้าลงหรือว่าเร็วขึ้นละเนื่องจากนี่แหละตัวคริสตัลวงจรมาสเตอร์คล็อกอ่ะมันมีความเสื่อมใช้ไปเนี่ยไฟวูบวาบอุณหภูมิร้อนเย็นหนาวการสั่นสะเทือนเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ออนเกียวทำไปในตอนอันเนี้ยในระบบเนี้ยไม่พอนะครับปัจจุบันก็มีหลากหลายความคิดหนึ่งในความคิดก็คือฉันแยกกล่องมาสเตอร์คล็อกเนี่ยออกมาผมเล่าย้อนกลับไปเร็วๆนะสิ่งที่ผมเจอในออนเกียวเนี่ยก็เนี่ยยุคนั้นปีโอ้โหน่าจะประมาณถ้าเป็นประเทศไทยนะถ้าเป็นพศเนี่ยประมาณปี34 35 36 37ช่วงนั้นตอนที่ผมซื้อเครื่องเล่นซีดีตัวแรกนะแต่ว่าเล่าย้อนกลับมาพอผู้คนเริ่มให้ความสำคัญกับวงจรมาสเตอร์คล็อกอ่ะก็ไม่ใช่ออนเกียวเจ้าเดียวก็มีทุกยี่ห้อโดยเฉพาะพวกไฮเอ็นไฮไฟทั้งหลายก็พยายามมาเอาดีตรงเนี้ยแบบจริงจังเลยมันเคยมียุคหนึ่งครับถึงขั้นมีคนออกแบบวงจรคล็อกเนี่ยพิเศษ
เอามาเปลี่ยนในเครื่องเล่นซีดีมาล้านหรืออะไรเงี้ยนะครับเป็นพวก DIY งาน DIY อ่ะแต่มันก็ทำไม่ง่ายเพราะว่ามันต้องรื้อวงจรเก่ามาแล้วส่วนใหญ่พวกคล็อกไอ้วงจรคริสตัลออสซิเลเตอร์พวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะบัดกรีติดวงจรเลยมันจะไม่เหมือนพวกออฟแอมที่ดึงเข้าดึงออกได้ง่ายๆครับมันก็จะมีคนแบบสายแบบทวิกสายโมดิฟายอะไรเงี้ยก็จะออกพวกอย่างสมมติตอนนั้น CD มาล้านรุ่น CD 63ดังมากขายทั่วโลกเยอะแยะเลยนะแล้ววงจรคล็อกข้างในมันก็จะเป็นวงจรแบบง่ายๆมันก็มีคนหัวใสคิด DIY ขึ้นมาเป็นวงจรคล็อกพิเศษเพื่อเอาไปเปลี่ยนในเครื่องเล่น CD รุ่นนั้นรุ่นนี้โดยเฉพาะแต่วิธีทำมันยากเพราะต้องรื้อของเก่าออกต้องลงมือใช้หัวแรงบัดกีออกแล้วก็ต่อสายเข้าไปใหม่เพื่อได้วงจรคล็อกที่ดีขึ้นด้วยหวังผลว่าจะให้มันเสียงดีขึ้นอันนั้นก็เป็นเวนึงก็คือโรงงานทำมาไม่พอฉันอยากจะมีวงจรคล็อกที่ดีกว่าก็มันจะเป็นวงจรแบบพิเศษอะที่ต้องยัดเข้าไปเพิ่มในเครื่องอะนะอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ยุคนึงทำกันแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นเครื่องไฮเอ็นเครื่องไฮเอ็นเลยเขาไม่ได้มองแบบนี้หรือว่าเครื่องแบบระดับสตูดิโอโปรเฟชชั่นอลเนี่ยเขาจะแยกขั้วต่อรับสัญญาณคล็อกมาเลยผมเองก็ไม่ได้อยู่ในฝั่งโปรหรอกแต่ทราบมาว่าถ้าทางฝั่งโปรเนี่ยเครื่องโปรหลายๆตัวเนี่ยมันจะมีขั้วต่อสำหรับรับสัญญาณคล็อกจากข้างนอกเลยเพื่อให้อุปกรณ์ที่อยู่ในสตูดิโอทุกตัวเนี่ยรับสัญญาณมาจากมาสเตอร์คล็อกตัวเดียวกันเพื่อให้มันนิ่งที่สุดเพราะว่ามันมาจากคล็อกที่คุณภาพดีมากๆตัวหนึ่งข้างนอกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าในฝั่งของคอน sumer เนี่ยต้องย้อนมาในปีประมาณปีผมว่าต้องมีประมาณปีเดี๋ยวนึกปีก่อนผมพยายามนึกว่าผมทำงานในช่วงไหนน่าจะประมาณปี2007 2008ถึง2010ช่วงนั้นนะคือตอนที่ออนเกียวอะทุกอย่างมันอยู่ในเครื่องไงเราก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันมากคือพูดง่ายว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อเครื่องไฮเอ็นอะคล็อกมันก็จะดีกว่าปกติอยู่แล้วถ้าเราซื้อเครื่องยิ่งแพงยิ่งไฮเอ็นอะมันก็จะดีกว่าปกติคล็อกมันก็จะดีเพราะเขาดีไซน์มาแล้วก็ไปทำอะไรกับมันมากไม่ได้นอกจากเราจะลื้อเครื่องมาแล้วก็มา DIY ลื้อโน่นลื้อนี่ซึ่งบางคนอาจจะไม่ถนัดทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็พูดง่ายว่าตอนนั้นซื้อเครื่องแพงไว้ก่อนคล็อกก็จะดีละแต่มาถึงช่วงยุคปี2009 2010ช่วงนั้นตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ Deco 2000แล้วเครื่องเสียง DCS ตอนนั้น Deco เป็นตัวแทนจำหน่ายของยี่ห้อ DCS ไอ้เครื่องดิจิตอลแพงๆอ่ะเนี่ยที่ทุกวันนี้ตอนนั้นเนี่ย DCS มีโปรดักต์ใหม่ออกมา2ตัวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะอันนี้ภาพอะไรเงี้ยมันต้องขอยืมเว็บนั้นเว็บนี้มานะภาพมันเก่าแล้วนะผมหาของจริงผมก็ไม่ได้ใช้อยู่นะแล้วหาภาพใหม่ๆไม่ได้แล้วมีแต่ภาพเก่าๆนะอย่างเงี้ยตอนนั้นเนี่ย DCS น่าจะปี2010 2011แถวๆนั้นนะไม่รู้ย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย DCS ออกเครื่องเล่นซีดีมารุ่นหนึ่งครับเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ย P8i ชื่อรุ่นก็ประหลาดนะบางคนบอก DCS เคยหน้าตาแบบนี้เหรอขี้เหร่กว่านี้ก็เคยทำครับคือ DCS เขาเป็นฝั่งพวกเขาอยู่ทางฝั่งพวก Communication Professional มาก่อน DCS ย่อมาจาก Data Conversion System แล้วเขาอยู่พวกโปรเขาจะทำแต่สินค้าโปรนะถ้าคุณไปดูเครื่องเสียง DCS ที่เป็นโปรหน้าตาเหมือนเครื่องเสียงบ้านหม้อเลยเขาจะไม่ได้หน้าตาช่วงนั้น DCS เข้ามาในวงการ consumer สักพักหนึ่งแล้วมีเครื่องพวกแยกชิ้น 3-4 ตัวออกมาชุดเป็นล้านนะตอนนั้นนะแต่เขาก็ทำเครื่องเล่น CD ออกมาด้วยตัวนี้เป็นเครื่องเล่น CD SACD คือเล่น SACD กับ CD ได้ชื่อรุ่น P8i ผมจำคร่าวๆได้ว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะราคาเปิดตัวน่าจะ100,000 กว่าถึง 200,000 แถวๆนี้นะเห็นหน้าตาแบบนี้นะความพิเศษของไอ้เครื่องเล่นตัวเนี้ยคือมันเป็นเครื่องเล่น CD ชิ้นเดียวนะเครื่องเล่น CD ชิ้นเดียวที่สามารถทำตัวเป็นแดกก็ได้สามารถทำตัวเป็นทรานสปอร์ตก็ได้เห็นไหมเอาพุทมันมีทั้ง Single N RCA แล้วก็ Balance XLR นะครับแล้วก็มี Input Digital มี Output Digital และนี่มันมีขั้วต่อคล็อกเนี่ยมีขั้วต่อสัญญาณ Clock In มี Clock In Clock Out ตอนนั้นเนี่ยถามผมว่ารู้จักไหมตอนนั้นอยู่ Deco 2000ก็เป็นคนขายนะก็ต้องเข้าไปเรียนรู้การใช้งานมันต้องไปเซอร์วิสโน่นนี่นั่นกับลูกค้าเครื่องเล่น SACD CD player ราคา 200,000 กว่าบาทเนี่ยต่อแดกนอกก็ได้หรือเอาแดกนอกเอาทรานสปอร์ตที่อื่นนะมาต่อกับแดกในตัวมันก็ได้แล้วมันมีสัญญาณเนี่ยขั้วต่อ clock in ตอนนั้นเนี่ยไม่เข้าใจไม่เคยเห็นเครื่องคอน sumer มีแบบนี้นะไม่เคยเห็นเครื่องเล่นตอนสมัยอยู่ Audiophile ที่เป็นนักรีวิวก็เห็นเครื่องมาเยอะนะก็
ยังไม่เคยเห็นเคยเห็นครั้งหนึ่งในเครื่องเล่นแยกชิ้น3 ชิ้นอะจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรที่เป็นตอนนั้นอะไรวะสกาลติเพอร์เซลอะไรเงี้ยไอ้เครื่องเล่น3 ชิ้นของ DCS ชุดใหญ่ของเขาที่3 ชิ้นเป็นล้านอะราคายุคนั้นอะเมื่อ10 กว่าปี20 กว่าปีก่อนที่ชุดหนึ่งเป็นล้านอะไอ้ตัวนี้รุ่นถูกของเขาราคาแค่แสนกว่าบาทมีขั้วต่อคล็อกอินไว้นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ออกมาในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งผมก็ในฐานะที่เป็นแบบ Product Specialist ก็ต้องจำเป็นจะต้องเข้าไปเรียนรู้มันเหมือนกันไอ้ Product ตัวนั้นมันมีชื่อว่า DCS Puccini U Clock นี่หน้าตาแบบนี้ชิ้นล่างนะเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ย Puccini U Clock ตัวบางๆเลยตรงบางเนี่ยแล้วข้างหลังก็มีเนี่ยขั้วต่อคล็อกมีขั้วต่อคล็อก 4-5 ช่องเนี่ยวิธีการใช้งานไม่มีอะไรครับก็แค่เอาคล็อกอันนึงเนี่ยเอาของมันเนี่ยเอาคล็อกเอาของมันอันนึงเนี่ยไปต่อเข้ากับคล็อกอินของไอ้เจ้าตัว P8i ตัวเนี้ยมันฟังดูแบบไม่มีอะไรนี่หว่ามันไม่ใช่สัญญาณเสียงอะเป็นสัญญาณมาสเตอร์คล็อกนะแล้วก็เราก็มั่นใจว่าเนี่ยไอ้เครื่องเล่นแบบระดับแสนกว่าบาทเนี้ยเนี่ยเครื่องเล่นระดับเนี่ย DCS นะเนี่ย DCS นะแสนกว่าบาทเนี่ยคล็อกข้างในมันยังไม่ดีพอเหรอวะความคิดนะตามความคิดผมนะคล็อกข้างในมันยังไม่ดีพอเหรอวะนะครับแล้วก็ตอนนั้นเครื่องเล่น DCS ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแยกชิ้นรุ่นแบบชิ้นเดียวเงี้ยทุกตัวมีสัญญาณ clock in อย่างเงี้ยมีขั้วต่อ clock in เหมือนกันหมดเลยนะยุคนั้นนะยุคนี้ก็มีนะยุคนี้ผมเห็นรุ่นใหม่ๆอย่างลีน่าตระกูลลีน่าที่เป็นตัวสั้นๆน่ะเห็นพี่ธานีรีวิวไปแล้วก็มี clock DCS เขาก็ยังวนเวียนยุ่งกับเรื่อง clock อยู่ดีนะอันนี้ขอเล่าความหลังก่อน DCS P8i ตัวเนี้ยเป็นเครื่องเล่น CD ตัวหนึ่งที่หน้าตาจะดูขี้เหร่ดูไม่ไฮเอ็นด์นะแต่ว่าเสียงดีมากแว็บแรกที่ผมลองเล่นปุ๊บผมก็คิดว่าเฮ้ยเครื่องเล่น CD ขนาดนี้แล้วอะนะครับแสนกว่าบาทแล้วว่าคล็อกข้างในยังไม่ดีพอวะทำไมจะต้องมาต่อเนี่ยต่อเนี่ยไอ้คล็อกเนี่ยแค่เนี้ยคล็อกเนี่ยนะแต่แว็บแรกท่านผู้ชมเชื่อไหมผมต่อเข้าไปแล้วผมตกใจคือมันเปลี่ยนเสียงของไอ้เนี่ยเปลี่ยนเสียงของ P8i ตัวนี้ไปแบบไม่อย่างเครื่องเล่นคนละตัวท่านผู้ชมคือทุกคนณที่นั้นนะเพื่อนผมที่แบบทำงานขายงานเซอร์วิสอยู่ด้วยกันอะทุกคนงงหมดว่าการใส่คล็อกเข้าไปแค่นี้มันให้เสียงเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยวะและไม่ใช่แต่ผมตอนนั้นนะเอาไปเซอร์วิสเอาไปให้ลูกค้าลองที่บ้านนะลูกค้าก็มีหลากหลายนะบางคนก็ใช้ตัวนี้แหละบางคนก็ใช้รุ่นแพงกว่านี้บางคนใช้ไอ้ตัวเนี้ยบางคนก็ใช้ตัวเนี่ยตัวปูชินี่ตัวนี้ตัวแพงนะตัวนี้เครื่องเล่นตัวแพงเดี๋ยวนั้นจะ2-3 แสนมั้งนะหรือ4 แสนไม่แน่ใจเอาไปลองใช้ดูก็ให้ผลเหมือนกันก็คือพอเสียบปุ๊บเสียงเปลี่ยนแต่เขาจะรู้สึกว่าแหมเปลี่ยนนิดเดียวอ่ะต้องจ่ายไอ้คล็อกบูชินี่ยูคล็อกตัวนี้ก็เป็นแสนเหมือนกันนะคนจะรู้สึกว่าแหมเปลี่ยนแค่นี้แบบมันไม่ค่อยคุ้มส่วนใหญ่อ่ะฟังออกว่าเสียงมันดีขึ้นเสียงมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นคือมันมาหมดนะทั้งไดนามิกทั้งเนื้อเสียงทั้งความกว้างของซาวด์สเตจอะไรพวกเนี้ยแต่ทุกคนจะมองว่ามันเป็นคล็อกอ่ะแล้วมึงขายแสนกว่าบาทอ่ะนะครับแล้วจะบอกให้นะว่าแสนกว่าบาทเนี่ยพอเปิดเครื่องมาข้างในเนี่ยมันมีคนแกะเครื่องอะไรคิดเหมือนผมเลยผมก็เคยเปิดดูว่าผมอยากรู้ว่าไอ้คล็อกราคาแสนกว่าบาทข้างในมันเป็นยังไงผมก็แอบเปิดเครื่องมาดูนะข้างในมีอยู่วงจรอยู่แค่นี้ท่านผู้ชม ไอ้ตรงนี้เป็น EMI filter ขาเข้าตรงนี้เป็นขั้วต่อข้างหลังใช่ไหมตรงนี้เป็นภาคจ่ายไฟเนี่ยวงจรมีอยู่แค่เนี้ยทั้งเครื่องเนี่ยที่เมื่อกี้เราเห็นเนี่ยไอ้ U clock ตัวเนี้ยทั้งเครื่องเปิดมามีอยู่แค่เนี้ยจริงๆทั้งเครื่องมีอยู่แค่เนี้ยผมว่ามันคืออะไรวะเนี่ยนี่ขนาดเราเรียนอิเล็กทรอนิกส์มานะมันคืออะไรวะเนี่ยแล้วก็ผมแอบส่องตรงเนี้ยตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีภาพขยายให้นะมันมาจากเว็บที่ขายอะไหล่นะเว็บที่ขายอะไหล่อะไหล่ของนะครับเนี่ยเว็บนี้ขายอะไหล่ของคือไอ้บอร์ดที่เราเห็นตรงเนี้ยบอร์ดที่เราเห็นตรงเนี้ยท่านผู้ชมดูไว้นะเนี่ยบอร์ดตรงเนี้ยบังเอิญนี่พอเราซูมมาใกล้ๆนี่คือนี้คือบอร์ดนี้เนี่ย Puccini U Clock ไอ้นี่เขาไอ้เว็บนี้เขาขายเป็นอะไหล่นะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆว่าไอ้บอร์ดตัวนี้มันคืออะไรมันมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมสะดุดตามากตอนนั้นอ่ะผมตรงไม่รู้จักไอชิป XMOS ไม่เป็นไรไอตัวนั้นมันมีไออินเทอร์เฟซที่เป็น USB แล้วก็เอาเป็น SPDIF ด้วยเนี่ยวงจรนี้คือวงจรคล็อกครับท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมมันเขียนว่าอะไรซูมให้ดูใกล้ๆอันนี้เป็นน่าจะปีอย่างที่เรานะตอนนั้นน่าจะปี2007ถึง2010ช่วงนั้นจำไม่ได้เนี่ยสิ่งที่อยู่บนบอร์ด
ใน Puccini U Clock ที่ราคาแสนกว่าบาทบางๆเครื่องเมื่อกี้นะคือบอร์ดเนี้ยแล้วผมเห็นตัวนี้ผมมารู้จักตอนนั้นเรียนอิเล็กทรอนิกส์มารู้จักว่า XO เนี่ย XO ตรงเนี้ยก็คือคำว่า Crystal Oscillator ที่ผมบอกอะแต่นี่มันมีคำว่า OCXO โหแล้วมันเป็น Crystal Oscillator ที่เป็นตัวใหญ่มากท่านผู้ชมดูเดี๋ยวตัวเมื่อกี้ผมเล่ามันเป็นตัวกระป๋องเล็กๆใช่ไหมเล็กๆอะเล็กๆประมาณไม่ใหญ่กว่านิ้วก้อยอะแต่อันเนี้ยประมาณประมาณครึ่งกลักไม่ขีดอะตัวเบลเลอร์เลยตัวนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเห็นที่บอกไหมว่าพวก Crystal Oscillator มันจะมักจะมีความถี่นาฬิกาเขียนบนตัวนี้ 14.112 เมกะเฮิรตซ์นะครับอันนี้เป็น serial number เนี่ยแต่เขาเขียนว่า OCXO XO เนี่ยรู้ว่า Crystal Oscillator ตอนนั้นผมเข้า Google เลยตอนนั้นมี Google ละ OCXO มันมาจากคำว่า Owen Control Crystal Oscillator Owen คืออะไรวะ Michael Owen เหรอไม่ใช่ Owen Control ก็คือ Crystal Oscillator ที่มันมีเตาอบอยู่ข้างในท่านผู้ชมมันมีเตาอบคือแทนที่จะให้อุณหภูมิแวดล้อมมันแปลเปลี่ยนไปมาใช่ไหมคุณเอาเครื่องนี้มาอยู่ในห้องแอร์อากาศก็เย็นคุณเอาเครื่องนี้ไปไว้นอกห้องแอร์อากาศก็ร้อนคุณเอาเครื่องนี้ไปใช้ที่ญี่ปุ่นหน้าร้อนอุณหภูมิข้างในเครื่องอุณหภูมิรอบๆไอตัว Crystal Oscillator มันก็เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิข้างนอกถูกไหม Owen Control Crystal Oscillator เนี่ยมันคือข้างในตัว Crystal Oscillator เนี่ยมันมีเตาอบตัวเล็กๆหรือตัวให้ความร้อนตัวกำเนิดความร้อนเพื่อทำให้อุณหภูมิที่อยู่ใน Crystal Oscillator ตัวเนี้ยมันนิ่งพูดง่ายๆคือพอเราเปิดเครื่องจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอตัวมันมีตัวให้ความร้อนอยู่ข้างในขดลวดให้ความร้อนมันจะค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเหมือนกับหล่อความร้อนตรงเนี้ยนะครับก็ถ้าผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยประมาณ50กว่าองศาแถวๆเนี้ยแล้วแต่ที่เขาออกแบบมานะแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันเพื่อให้อุณหภูมิของ Crystal Oscillator ตัวนี้มันนิ่งคือที่เขาออกแบบมาว่า50กว่าองศาเนี่ยเพราะในสภาพแวดล้อมจริงเวลาเราอยู่อาศัยนะครับที่มนุษย์อยู่ได้ส่วนใหญ่อุณหภูมิจะไม่เกิน50กว่าถูกไหมถ้าเกิน50กว่ามนุษย์อยู่ไม่ได้ละคุณอยู่ในห้องแอร์เนี่ยอุณหภูมิของ Crystal Oscillator ตัวนี้เวลามีไฟเข้ามันก็จะอยู่ที่50กว่าองศาพูดง่ายว่าไม่ว่าคุณจะเอาเครื่องตัวนี้ไปใช้ในบ้านที่มีห้องแอร์หรือบ้านที่ไม่มีแอร์ก็ตามหรือคุณจะใช้ในเมืองหนาวแค่ไหนเลยตอนนี้คุณไปใช้ที่ขั้วโลกเหนืออุณหภูมิภายนอก-20แต่อุณหภูมิในตัว Crystal Oscillator ตัวนี้ก็จะเป็น50องศาครับพูดง่ายว่าความเสถียรความนิ่งของ Crystal Oscillator แบบ OCXO เนี่ยมันจะดีกว่า Crystal Oscillator ประเภทอื่นๆทุกวันนี้สำหรับคนที่รู้จัก Master Clock อะไรพวกนี้จะมองว่านี่มันธรรมดามากๆแต่คุณต้องนึกย้อนกลับนะนี่คือเรื่องราวในปี2010แล้วก็วงการไฮไฟเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ครับ DCS เขามาจากธุรกิจโทรคมนาคมระดับที่เชื่อมต่อดาวเทียมคือ DCS ยี่ห้อเนี่ย DCS เนี่ย Data Conversion System พื้นฐานแบ็กกราวด์เขาทำระบบเชื่อมต่อสัญญาณผ่านดาวเทียมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้หมูสำหรับเขาแล้วเรื่องพวกเนี้ย OCXO เขาเป็นอะไรที่เขาชำนาญอยู่แล้วเพราะเขาทำงานที่สเกลใหญ่กว่านี้มากๆแต่ตอนนั้นเนี่ยสำหรับในวงการเครื่องเสียงเนี่ยผมบอกให้เลยว่าในเครื่องเล่น CD ใน DAC ไม่ว่าจะเป็น High End แค่ไหนน้อยตัวมากหรือแทบจะไม่มีเลยที่ใช้ Crystal Oscillator แบบนี้เพราะเขาไม่ได้เห็นความจำเป็นที่จะต้องใช้ขนาดนี้แต่ DCS แม่งเอามาใช้แล้วตอนนั้นคือมันอาจจะมีย่ออื่นเอามาใช้แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบแต่ว่ายังไม่มีใครเอาเรื่องนี้มาพูดในวงกว้างแต่ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างสามัญแล้วสำหรับคนที่ตามเรื่องพวกนี้นะแต่ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเป็นเรื่องใหม่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรผมเอามาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยนายมนตรีเนี่ยตอนนั้นก็เคยเป็นรีวิวเวอร์ที่ Audiophile มาแล้วก็ยังไม่รู้จักไอ้นี่นะครับเคยทำงาน DIY มาบ้างแล้วก็ยังไม่รู้จักไอ้ตัวนี้ปี2010หรือ2007 2008ช่วงนั้นอยู่ไปทำงานอยู่บริษัทเดโคมันเปิดเครื่อง DCS Puccini U Clock เห็นในวงจรนี้แล้วก็เห็นไอ้คำว่า OCXO เนี่ยมันใหม่มากแล้วตอนนั้นผมแค่นึกว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะมันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะแต่พอเรานึกออกไหมตอนนั้นเนี่ยวิธีพิสูจน์ผมง่ายมากก็มีเครื่องอยู่นี่ก็ต่อฟังสิเฮ้ยแต่มันมีผลนะมันแค่เสียบคล็อกอินเข้าไปแล้วก็เป็นเลือกที่ Puccini ไอตัวเครื่องเล่น CD-P8i ตัวเนี้ยแล้วมันมีผลนะจะให้ผมตอบไงในเมื่อผมลองจริงแล้วมันมีผลนี่หว่าลูกค้าที่เอาไปตัว U Clock ไปให้ลองฟังเสียบปุ๊บเขาก็ได้ยิน
พี่แต่เขามองว่าเนื่องมา100,000 กว่าบาทอะหลายๆคนก็ยังไม่ตัดสินใจหรือบางคนก็ยังลังเลแต่เกือบทุกคนได้ยินว่ามันดีขึ้นหมดนะครับอันนี้ก็ถือโอกาสไม่เคยเล่าที่ไหนเลย เพราะว่าไม่มีจังหวะจะเล่าวันนี้พอดีมาเล่าเรื่องคล็อกเรื่องอะไรพวกนี้ก็เลยเรื่องนี้มาเล่าก็การเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนมานะครับมาจนถึงทุกวันนี้มาถึงทุกวันนี้นี่ปีอะไรครับ2025จาก2008 2010ก็ผ่านมาประมาณ10 กว่าปีไอ้ขั้วต่อ clock in ผมมาเห็นล่าสุดในเนี้ย SMSL PL 200T ตัว Transport ของ SMSL คือหลังจากที่เจอใน DCS อะเรื่อง Master Clock เนี่ยมันก็หายไปจากความทรงจำของผมเพราะว่ามันไกลตัวผมเห็นแวบๆมันอยู่ในเครื่องโปรนะเครื่องโปรเฟชชั่นอลโปรที่อยู่ในสตูดิโอเขาใช้กันเนี่ยก็เครื่องบ้านก็ยังไม่ค่อยเห็นนะคราวนี้เนี่ยผมเอาซีดีไอตัว Transport นี่มาเล่นปุ๊บใครแล้วผมรีวิวไปแล้วนะตัวนี้นะกลับไปย้อนดูได้ผมบอกว่าผมติดไว้ก่อนว่าผมยังไม่ได้ลองเล่น Clock In แต่ว่าความทรงจำจากที่เคยเจอใน Clock ของ DCS เนี่ยมันย้อนกลับมาอีกทีว่าคือไม่ต้องมีใครมาทำให้ผมเชื่อเพราะผมเชื่ออยู่แล้วว่า Master Clock ที่ดีน่ะมันจะเปลี่ยนเสียงได้ยังไงเสียงนั้นนะครับความรู้สึกตอนที่เราเล่นตอนที่ผมเล่น DCS เนี่ยไอ้ Clock ตัวนี้ของ DCS อ่ะมันยังอยู่ในใจเสมอคือไม่ต้องมีใครมาบอกผมว่า Master Clock มันจะมีความสำคัญยังไงผมเชื่อว่ามันทำได้จริงเพราะผมเคยเจอกับตัวเองมาแล้วนะผมเคยเจอกับตัวเองมาแล้วคือไม่ว่าจะในเครื่องเล่นคุณไปดูได้เลยแดกทุกวันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแดกหลัก 5-6 พันแดกระดับหลักหมื่นหลักแสนทุกตัวจะพยายามคุยโม้เรื่องว่าใช้คล็อกที่ดีสุดนะระดับเฟมโต้เฟมโต้เซคันคือมันละเอียดมันจิตเตอร์มันนิ่งแล้วเวลาเขาไปรีวิวจิตเตอร์มันก็ต่ำจริงๆแต่ถามว่ามันต่ำพอหรือยังสำหรับสถานการณ์ใช้งานจริงอยู่ในห้องแอร์เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมีความสั่นสะเทือนที่คุณเปิดจากลำโพงมันนิ่งพอหรือยังแต่แทบจะน้อยตัวมากๆนะที่บอกว่าใช้ Owen Control Crystal Oscillator นะเดี๋ยวขอเล่าย้อนกลับไปพูดถึง Crystal Oscillator นะเมื่อกี้เล่าข้ามไปมันจะมี Crystal Oscillator อีกประเภทหนึ่งชื่อ TCXO TCXO เนี่ยย่อมาจาก Temperature Compensate Crystal Oscillator เขาบอกมันเป็น Crystal Oscillator ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้ในอุปกรณ์ที่เรียกว่า temperature sensitive คือมีความวูบวาบของอุณหภูมิแกว่งไกวของอุณหภูมิเยอะก็ตัวเนี้ยตัว TCXO เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีความแปรเปลี่ยนของอุณหภูมิสูงมากๆเช่นอาจจะในเตาอบในห้องแช่เย็นในห้องเย็นนะครับหรือว่าในพวกรถยนต์ในเรือในเครื่องบินอะไรแบบเนี้ยคือมันมีความวูบวาบของอุณหภูมิแกว่งไกวเยอะมากก็จะใช้แบบ TCXO Temperature Compensate Crystal Oscillator แต่ว่าในเครื่องเสียงครับอุณหภูมิมันไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นคือมันไม่ได้แกว่งไกวขนาดเหมือนในรถยนต์เครื่องบินอะไรเงี้ยหรือว่าในแบบนอกอวกาศดาวเทียมระบบดาวเทียมเนี่ยเพราะฉะนั้นไอตัว Owen Control Crystal Oscillator หรือ OCXO เนี่ยมันก็ยังมีข้อดีเหนือกว่าตัว TCXO คือมันอุณหภูมินิ่งอยู่แล้วเพราะมันมีเตาอบในตัวมันให้ความร้อนทำให้ตัว Oscillator ร้อนที่อุณหภูมิถึงตลอดเวลาแล้วเขาบอกว่าข้อดีของ OCXO เนี่ยก็คือว่ามันมีความแม่นยำสูงกว่า Crystal Oscillator อย่าง TCXO นะครับจริงๆทุกวันนี้มันมีเรื่องอื่นอีกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะก็เขาบอกว่าข้อดีของไอ้ Crystal Oscillator ตัวโตๆเนี่ยที่ผมเนี่ยที่ DCS เอามาใช้เมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยนะครับข้อดีของมันนอกจากอุณหภูมิมันนิ่งแล้วเพราะมันมีเตาอบในตัวแล้วเนี่ยมันร้อนตลอดเวลาที่มันทำงานแล้วเขาบอกว่าระยะยาวการที่ทำให้ Crystal Oscillator มีอุณหภูมิเวลามันทำงานนิ่งอย่างเงี้ยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีความนิ่งของความถี่ที่มันจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะแปลเปลี่ยนไปน้อยมากๆคราวนี้เนี่ยผมก็บอกว่าไหนแล้วก็มาเจอขั้วต่อที่เราคุ้นเคยแล้วที่เราเคยเจอประสิทธิภาพมันเนาะว่าคล็อกสุดท้ายผมก็ต้องไปเสาะหาว่าแล้วในอุปกรณ์ในทุกวันนี้มันมีคนขายที่ขายตัวคล็อกมาสเตอร์คล็อกนะครับที่จำลองใช้กับตัวเนี้ยเอาตัวไหนดีวะจะไปซื้อ DCSU clock มาก็
ก็ใช้ไม่ได้เพราะ DCSU clock มันเป็น clock 44.1กับ 48K อะไรเงี้ยนะครับผมก็ไปรีเสิร์ชไปหาง่ายๆก็ไปเจอของจีนหลายยี่ห้อเลยนะของจีนหลายยี่ห้อเลยก็มียี่ห้อกูสตาร์ดนะกูสตาร์ดอูเน่มีตั้งแต่หลักหมื่นต้นๆหลักพันมีกูสตาร์ดอูเน่แล้วก็ LHY เนี่ยมีหลายตัวเลยแล้วก็ไปเจอได้ว่าอย่างพวกคล็อกที่เป็น10เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับนอกจากที่ว่ามันเนี่ยนะเดี๋ยวกลับมาก่อนนอกจากยี่ห้อที่ว่ามันเนี่ยนอกจากยี่ห้อแบบจีนนะจีนที่ว่ามันเนี่ยแต่ละตัวไม่ถูกนะอย่างของยี่ห้อ LHY เนี่ยเริ่มที่10,000 กว่าบาทเลยนะของจีนนะอย่างของอูเน่เนี่ยก็มีตั้งแต่ 8,000 กว่าจนถึง10,000 กว่ากูสตาร์ดนี่ก็10,000 กลางๆอยู่ที่ออปชันอยู่ที่จำนวนขั้วต่อคล็อกเอาที่บอกนะจนไปเจอยี่ห้อ Cybershaft ของญี่ปุ่นโอ้โหว่ากัน 5-6 หมื่นคล็อกตัวหนึ่ง5-6 หมื่นบาทเขาก็คุยนะว่ามันมีหลายเกรดคัดเกรดที่แบบคัดตัวออสซิลเลเตอร์ที่มันแบบคือไปคัดทีละตัวเลยว่ามันแม่นยำระดับไหนแล้วก็ไปเจอยี่ห้อของเยอรมันมิวเทคตัวเนี้ยผมเห็นมีตัวแทนจำหน่ายเอาเข้ามาเคยเห็นแป๊บๆบนหน้าอินเทอร์เน็ตก็สตาร์ทที่ 40,000 โอ้โหไอซีดีทรานสปอร์ตตัวเนี้ยแค่10,000 กว่าบาทเองจะไปซื้อพวกนั้นมาเล่นก็เกินเหตุผมชั่งใจอยู่นานมากนะไปหาข้อมูลอยู่นานมากกว่าจะตัดสินใจเอาสั่งมาลองหาจนมั่นใจนะครับตอนแรกผมก็โหยุคนี้อย่างที่บอกยุคนี้พวกแดกต่างๆเนี่ยอย่างในเนี่ย D400X ของผมนะลองไปดูสิเขาบอกเขาโหยออกแบบวงจรคล็อกด้วยแบบคือให้ความสำคัญมากๆแล้วนะจำเป็นเหรอวะผมว่าexternal master clock จำเป็นเหรอวะเดี๋ยวก่อนจะเล่าว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้ทำไมถึงไม่เลือกตัวอื่นมันมีหลายๆเหตุผลนะตอนที่กำลังจะซื้อคล็อกมาเล่นกับคล็อก10 เมกเพื่อมาเล่นกับ PL 200T ตัวนี้นะไปเจอข้อมูลด้านหนึ่งว่าเฮ้ยพวกคล็อก10 เมกมันไม่เวิร์กหรอกเดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในมันก็ต้องไปบวกลบคูณหารให้กลายเป็น4.1 กับกลายเป็น48ซึ่ง10 เมกกับ4.1 กับ48มันเป็นตัวเลขไม่ลงตัวมันเป็นจุดทศนิยมโอกาสที่ทำให้มันเพี้ยนหรือมันแบบก็ไม่ดีอยู่ดีนะครับมีสูงฝั่งไม่ซื้อไม่ซื้อกูได้1 คะแนนละไม่ซื้อแล้วก็ไปหาเจอข้อมูลอีกด้านหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีคล็อกที่เขาเรียกว่าระดับอิริเดียมคล็อกอิริเดียมอะไรที่บอกว่าความแม่นยำเนี่ยมันระดับแบบทศนิยม20 หลักคือแม่นยำมากๆใช้ในแบบระบบเซิร์ฟเวอร์ธนาคารระบบเซิร์ฟเวอร์ธนาคารโลกคือในอุตสาหกรรมที่มันต้องการความแม่นยำแบบผิดไม่ได้เลยการโคจรของดาวเทียมนอกโลกเขาจะใช้แบบพลูโตเนียมอิริเดียมนู่นเนี่ยซึ่งขออภัยผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าความแม่นยำของมันเนี่ยโหระดับตัวเลขทศนิยม20 หลักหรืออะไรเงี้ยคือแม่นยำมากแต่ก็ไปเจอข้อมูลอีกด้านนึงเช่นกันว่าเขาบอกว่าในเครื่องเสียงมันไม่ต้องการแม่นยำอะไรขนาดนั้นมันไม่ต้องการแม่นยำขนาดนั้นหรอกมันขอให้มันแม่นยำระดับหนึ่งแต่ว่าความสำคัญคืออะไรความสำคัญคือผมไปเจอคำหนึ่งว่า phase noise จะต้องต่ำไอเนี่ยผมไม่ได้พูดเองหลายคนพูดแล้วก็อีกคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้ก็คือ DCS ครับเราก็ต้องยอมรับนะเขาเป็น high end เขาพูดอะไรมันก็มีน้ำหนักกว่าผมพูดเองแน่นอนครับผมไปเจอเนี่ยในคู่มือหรือว่าใน product description ของเครื่องเสียง DCS รุ่นหนึ่งนี่ขออ้างอิงเขาแล้วกันเพราะถ้าผมพูดเองมันจะไม่มีน้ำหนักในเครื่องเสียง DCS รุ่นหนึ่งขออภัยจำไม่ได้จริงเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนี่แหละนะครับเนี่ยอาจจะเป็นเนี่ยล่าสุดเขามีตัว Vivaldi Clock เขาบอกว่าถ้าคุณใช้ external reference ก็คือหมายถึงว่าต่อ master clock ข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยบรรทัดนี้เขาบอกว่า if you use a GPS receiver เดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์ clock ที่เขาเรียกว่า GPS คือมันจะจับสัญญาณของ GPS ดาวเทียมแล้วก็ซิงค์สัญญาณนาฬิกากันซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่ออะไรนะนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีอุปกรณ์คล็อกแบบที่เป็น GPS receiver clock คุณจะต้องเครื่องคุณจะต้องมองเห็นดาวเทียมคุณต้องมีเสารับ GPS นะมันถึงจะซิงกับดาวเทียม GPS ข้างนอก GPS ระบบ global positioning system นะครับหรือว่าเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะใช้นี่อันนี้มาจาก DCS นะเขาบอกว่าถ้าคุณใช้ GPS receiver หรือว่า atomic clock ใช่ไอ้ clock ที่บอกว่าความเพี้ยนต่ำมากๆเขาเรียก atomic clock with 10 MHz output you can lock the Vivaldi clock to it คือคุณสามารถ
ใช้10เมกกับตัวคล็อกรุ่น Vivaldi นี่ได้ The source are even more accurate than the Vivaldi clock DCS ยอมรับว่า GPS receiver หรือว่า atomic clock เนี่ยคล็อกตัวนี้มันแม่นยำกว่าคล็อกที่อยู่ในตัวเครื่องเล่น Vivaldi แน่นอนแต่ but note that low jitter and good stability are more important than absolute accuracy แปลว่าอะไรครับเขาบอกว่าโอเคถ้าคุณใช้คล็อกข้างนอกอย่าง GPS receiver นี่นะฉันไม่เชื่อไหมไอ้ GPS receiver เนี่ยอาลีเพจขายกัน 4-5 พันเองถูกกว่า Oven Control อีกนะแต่ผมไม่เห็นข้อมูลตรงนี้ตอนหลังจากหาข้อมูล1 GPS receiver เนี่ยในขณะที่คุณใช้คุณจะต้องมองเห็นท้องฟ้าตลอดเวลานะคือถ้าคุณใช้ในห้องที่สัญญาณ GPS รับไม่ได้หรือว่าเพี้ยนมันก็ไม่แม่นนะหรือว่า Atomic Clock ที่ราคาสูงมากๆใช้ในอุตสาหกรรมแบบระดับแบบเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารหรืออะไรเงี้ยนะมันก็เกินจำเป็นเนี่ย Accurate ก็ยอมรับนะว่าถ้าคุณใช้คล็อกพวกนี้มันอาจจะแม่นยำกว่าคล็อกที่อยู่ในตัว DCS แต่เขาบอกแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยมากๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับวงจรที่มีจิตเตอร์ต่ำแล้วก็ good stability คือมีความเสถียรสูงคือวงจรคล็อกที่ใช้ในเครื่องเสียงมันไม่ต้องการเลขทศนิยม20หลักมันต้องการ1 low jitter คือมันไม่ไหววูบคือนิ่งนะครับเนี่ย good stability คือนิ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินมาอันนี้ได้ยินจาก PS Audio เคยมีคนถามพอนะครับพอแมคโกแวนเจ้าของ PS Audio เรื่องเนี่ยเรื่อง external clock เนี่ยพอแมคโกแวนให้ข้อมูลไว้2เรื่องครับก็คือว่าแกก็บอกว่าจริงๆแล้วคล็อกที่ใช้อยู่ในวงจรเครื่องเสียงทุกวันนี้ความแม่นยำระดับความแม่นยำเพียงพอแล้วคุณไม่ได้ต้องการ atomic clock หรือว่า GPS receiver clock แต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดคือ phase noise คือพวกผมไม่รู้จักนะว่า phase noise คืออะไรแต่ว่าเป็น noise ที่เกิดจากนะครับที่เกิดจากการสร้างวงจรนาฬิกาขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีกราฟเล็กๆน้อยๆให้ดูผมก็ไม่รู้จักนะว่าเฟสน้อยและไอ้เฟสน้อยที่มันเกิดจากวงจรคล็อกเนี่ยมันแต่ละความถี่ไม่เท่ากันด้วยคือแต่ละความถี่ที่จะเกิดนอยส์ตรงเนี้ยหมายถึงว่ามันจะมีผลกับความถี่แต่ละความถี่ไม่เท่ากันวงจรคล็อกที่ดีสำหรับเครื่องเสียงจะต้องมีความเสถียรคืออาจจะไม่ต้องเป็นละเอียดระดับทศนิยม 20-30 หลักแต่ว่าต้องนิ่งครับต้องนิ่งพอไม่ว่าวูบวาไปมาหรือว่าแบบว่าเจอความร้อนเจออุณหภูมิอะไรก็เปลี่ยนไปหมดแล้วซึ่งตรงเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย OCXO หรือ Oven Control ก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับแล้วก็ต้อง low phase noise ด้วย low phase noise เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราจะต้องไปถึงระดับไหนแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่า Oven Control Crystal Oscillator มีตั้งแต่ราคา 4-5 พันจนถึงหมื่นกว่าบาทจนถึงหลายๆหมื่นบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ละมั้งที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเฟสน้อยจะต่ำแค่ไหนคือถ้าเกิดคุณไปดูพวกคล็อกที่แพงๆนะผมยกตัวอย่างให้ยี่ห้อ Miltech เคยมีคนเอาเข้ามาขาย Miltech สตาร์ทที่40,000 บาท 40,000 บาทนะของเยอรมันนะครับจุดเด่นที่ Miltech โมหรือว่าพยายามคุยว่าของตัวเองทำไมต้องขาย 40,000 บาทเนี่ยเขาบอกของเขา low phase น้อยมากๆซึ่งมันก็วัดออกมาก็วัดได้จริงว่า low phase น้อยมากๆอันนี้พักกันนึงก่อนนะว่าคล็อกแพงๆที่ใช้กับวงจร audio เนี่ยจุดสำคัญใจความสำคัญมีคนพูดตรงกันแหละอันคือต้อง low phase น้อย PHASE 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 น้อยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ทราบจริงว่ามันคืออะไรเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ low phase น้อยและคือเราไม่ต้องการ GPS receiver หรือว่า atomic clock เราไม่ต้องการความเที่ยงตรงขนาดนั้นนะคือ Oven Control ก็เที่ยงตรงมากนะระดับแบบทศนิยมเป็น10หลักแล้วนะครับเราไม่ได้ต้องการเราจะต้อง low phase น้อยจำคำนี้ low phase น้อยนะครับแล้วก็ตอนที่พอแมคโกแวนเจ้าของ PS Audio ตอบคำถามที่มีคนถามเรื่องนี้ว่าการใช้ external clock มันยังไงอะไรเงี้ยพอให้ข้อคิดไว้อย่างหนึ่งครับพอบอกว่า Crystal Oscillator หรือวงจรคล็อกที่อยู่ในวงจรนะครับมันห่างจากวงจรดิจิตอลแค่ไม่กี่เซนติเมตรแค่นิ้ว2นิ้วแค่ไม่กี่เซนติเมตรแต่ถ้าคุณต่อ external clock นะครับอย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องเดินสายจากตัวกล่อง master clock มาที่วงจร clock in อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องใช้สายอย่างน้อยต้องเอาแบบสั้นๆแบบใช้โคตรจะไม่สะดวกต้อง1 คืบถึง1 ฟุตหรืออาจจะ1 เมตรพอให้ไปคิดว่าการที่คล็อกจะต้องเดินมา1 เมตร
หรือว่าครึ่งเมตรเนี่ยที่คุณจะต้องต่อสายมาจากตัวกล่องมาสเตอร์คล็อกมาที่ตัวเครื่องเสียงของคุณอ่ะกับวงจรคล็อกที่มันห่างจากในวงจรอ่ะส่วนใหญ่ท่านผู้ชมไปดูได้เวลาเปิดเครื่องเสียงเปิดแดกอะไรมาไอ้คริสตัลออสซิเลเตอร์จะอยู่ใกล้กับพวกแดกมากห่างกันแบบบางที2 เซนอ่ะหรือเซนเดียวมันอยู่ใกล้กันมากพอให้ไปคิดว่าคุณควรเล่น external master clock ไหมเนี่ยแหละเป็นข้อมูลที่ท่านโอ้โหถ้าจะเอาคล็อกที่โลเฟสน้อยต้อง40,000เลยเหรอแล้วไอ้พอแมคโกแวนนี่ก็เป็นดีไซเนอร์นะเขาก็มีประสบการณ์นะเขาก็อยู่ในวงการไฮไฟอ่ะเขาบอกว่าคล็อกที่อยู่ในเครื่องอ่ะมันห่างจากวงจรแค่เซนเดียวนะแต่ถ้าคุณเอาไปไว้นอกเครื่องอ่ะกว่าที่คุณจะคล็อกเอาอ่ะนะจากไอ้เนี้ย DCSU คล็อกอะไรเงี้ยหรือว่าวิ่งมาที่คล็อกอินอ่ะอย่างน้อยสายก็ต้องมีครึ่งเมตรอ่ะใช่ไหมจะให้มันสะดวกไม่ตึงอ่ะนะเอาสิตอนนั้นผมช่างใจมากเอาดีไม่เอาดีแล้วไอ้คล็อกเนี่ยอย่างที่บอกอย่างถูกๆของจริงก็เป็น10,000แล้วนะเกือบจะเท่าราคาทรานสปอร์ตแล้วเนี่ยแต่ด้วยความคันของคนท่านผู้ชมคือในระหว่างที่ผมหาแล้วเจอข้อมูลค้านอย่างเงี้ยอย่างพอแม่ก็เหมือนจะไม่ค่อยเห็นด้วยถูกไหมอาจจะว่าเครื่องเสียงเขาไม่มีคล็อกอินมั้งเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้คล็อกข้างนอกอะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีคนป้ายยาเรื่องคล็อกข้างนอกตลอดเวลาครับป้ายยาป้ายแล้วไปอีกผมก็ไปเจอคนเราอะอย่างที่บอกพอไปเจออย่างเงี้ยปุ๊บเราเจอมาแล้วว่าเวลามันเกิดการถกเถียงระหว่าง2 อย่างขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายทำไงวะก็ลองยังไงให้มันไม่เจ็บตัวเยอะเอาถูกที่สุดเท่าที่ไปหาไปเจอของยี่ห้อ LHY เนี่ยเขามาจากฝั่งพวก DIY มาก่อนแต่เป็น DIY แบบพรีเมียมหน่อยนะไปเจอว่า LHY เนี่ยยี่ห้อเนี้ยเขาก็ทำอุปกรณ์พวกนี้เข้ามาด้วยจริงๆ LHY ทำหลายอย่างนะ LHY Audio เนี่ยคุณไปลองไปหาดูใน AliExpress นะดังอยู่แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายเอาเข้ามาขายในบ้านเราประมาณหนึ่งด้วยเอาเน็ตเวิร์กสวิตช์เอาอะไรเข้ามาขายแล้วก็งานดูดีเชียวนะครับงานที่มาที่ไปแบ็กกราวด์ดูดีแล้วก็ LHY เนี่ยเขาพยายามโม้ว่าเขาพยายามออกแบบไอ้ตัวคล็อกเนี่ยสำหรับวงจรออดิโอเขามีการรีเสิร์ชโน่นนี่นั่นมาตัวแรกของ LHY ที่ผมไปเห็นเขาแล้วก็รู้สึกว่าน่าลองไว้คือตัวนี้ท่านผู้ชมคือจริงๆแล้วผมไปหาข้อมูลอยู่สักพักหนึ่งเลยนะแล้วก็ไปเจอข้อมูลหลากหลายมากตัวถูกสุดน่ะของพูดตรงมันมีหลายอันมันมีแบบยี่ห้อแบบโนเนมอ่ะแบบเหมือนก็ไปเอาวงจรโน่นนี่นั่นแล้วก็มาบิวขึ้นมาเองเป็น DIY หลับขาย 5,000 7,000 น่ะแต่มันหาข้อมูลเพิ่มเติมไม่ได้มันหารีวิวอะไรไม่ได้เลยก็ถูกกว่านิดหน่อยแต่มันไม่มีหัวนอนปลายเท้าเห็นไหมผมย้อนกลับมาเนี้ยไม่มีหัวนอนปลายเท้าไม่มีข้อมูลอะไรให้รีเสิร์ชไม่มีข้อมูลอะไรให้หาเลยก็ไม่เอาดีกว่าว่ะนะครับไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันเสี่ยงสุดท้ายเนี่ยผมไปเจอตัวนี้ตัวที่ผมตัดสินใจซื้อมาลองนี่นะครับคือตัวนี้คือยี่ห้อ LHY นะตัวนี้เป็นตัวเจเนเรชัน2เขาแล้วคือถ้าเกิดคุณไปหาข้อมูลนะคุณจะเจอว่า LHY ก่อนหน้านี้นะสำหรับอุปกรณ์คล็อกนะครับคือในระหว่างที่หาข้อมูลผมไปเจอยี่ห้ออูเน่ไปเจอยี่ห้อกูสตาร์ดแต่ว่าหลังจากหาข้อมูลไปสุดท้ายผมว่าหลายๆเหตุผลนะผมก็เลือกมาจบที่เนี่ยยี่ห้อ LHY Audio รุ่น OCK1S ฟังดีๆนะท่านผู้ชมจริงๆยี่ห้อเนี้ยก็เคยทำรุ่น OCK1 มาแล้ว OCK1 นะครับกับ OCK2 OCK1 กับ OCK2 ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยต่างกันที่แบบ OCK1 หน้าตาแบบนี้1เฉยๆนะยังไม่พูดถึง 1S นะมีคล็อกเอาท์3ช่องเป็นคล็อก10 เมกเหมือนกันหมดโอเคแน่ใจว่าใช้กับไอตัว SMSL Transport ของผมได้มี3ช่องเลยโอ้เหลือเฟือนะครับส่วนเขามีตัวรุ่น OCK2 เนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน้าตา OCK2 หน้าตาแบบนี้เป็นคล็อก10 เมกเหมือนกันแต่ว่าเอาพุทมีให้เยอะกว่าซึ่งผมมองว่าไม่จำเป็นเพราะผมไม่ได้ต้องการเยอะอะไรขนาดนั้นถูกไหมเรามีเครื่องแค่ตัวเดียวทุกวันนี้ใช้คล็อก10 เมกนะแล้วก็ตัวเนี้ยมันสามารถปรับโอห์มได้ว่าจะเอาเอาพุทกี่โอห์มอะไรแบบเนี้ยท่านผู้ชมมันสามารถปรับโอห์มได้ว่าจะเอาเอาพุทคือเนี้ยพวกสัญญาณคล็อกมันมี2วัด2 สแตนดาร์ดคือ1 10 เมกเนี่ยคุณจะต้องเลือกอีกว่าจะเอาสแควร์เวฟหรือจะเอาไซน์เวฟนะอันหนึ่งนะเพราะว่าเครื่องหลายตัวมันรับได้แค่แบบใดแบบหนึ่งแต่ว่าตัว PL200T ของ SMSL มันรับได้ทั้งไซน์เวฟรับได้ทั้งสแควร์เวฟโอเคไม่ใช่ปัญหานะครับอย่างเนี้ยเอาพูดเยอะๆเนี้ยมันเกินจำเป็นสำหรับผมแล้วดูเครื่องเนี่ย20,000 กว่าบาทนะครับไม่ถูกนะแล้วก็เนี่ย
รุ่นแรกเขาใช้ตัวนี้ Super SC Cut OCXO ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ว่าเป็น OCXO แบบคัดเกรดนะ Modified by LHY Audio คือพูดง่ายๆเป็น OCXO ที่คัดเกรดมาอีกทีหนึ่งว่าเถอะเป็น Owen Control Oscillator ที่คัดเกรดมาก็เนี่ยตัวนี้สามารถปรับเอาพุตได้ว่าจะเอาเอาพุต50โอห์มหรือ75โอห์มเอาพุตอันนี้เป็นนอกเรื่องปลีกย่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยวันหลังถ้ามีโอกาสกันไม่งั้นมันจะยาวยืดไปนะพูดง่ายว่าเวลาคุณดูสัญญาณคล็อกนะคุณจะต้องดูว่า1เป็นคล็อกความถี่เท่าไหร่ที่เครื่องคุณจะรับได้2เครื่องคุณรับคล็อก10เมกสมมติเป็น10เมกคุณต้องดูว่าเครื่องคุณรับ75โอห์มหรือ50โอห์มสำคัญนะเพราะตอนซื้อสายก็สำคัญด้วยสายต่อก็เหมือนกันมันมีสาย75โอห์มกับสาย50โอห์มบังเอิญไอ้ PL 200T ของ SMSL มันรับได้ทั้งไซน์เวฟรับได้ทั้งสแควร์เวฟรับได้ทั้ง75โอห์มรับได้ทั้ง50โอห์มเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดปัญหาไปแต่ว่าเครื่องอื่นๆไม่แน่ใจคุณต้องดูสเปคเครื่องคุณให้ดีนะว่าคล็อกในเครื่องคุณที่มันจะรับมันรับ75หรือ50โอห์มรับสแควร์เวฟหรือรับไซน์เวฟนะมันจะไม่ได้เหมือน PL 200T แบบนี้ทุกตัวนะที่รับได้ทั้งหมดนะครับซึ่งตัว OCK2 เนี่ยมันปรับได้มันมีสวิตช์ให้ปรับข้างในว่าจะเอา75โอห์มจะเอา50โอห์มแล้วก็มีเอาต์พุตให้เลือก2แบบคือไซน์เวฟ3อันสแควร์เวฟ3อันเหลือเฟือเลยนะครับแล้วก็ตัวหัวใจหลักคือมันคือตัวนี้คือ Owen Control Crystal Oscillator จะบอกท่านผู้ชมไว้ว่ารุ่น OCK1 ของมันก็ใช้ตัวนี้แหละก็ใช้คริสตัลตัวนี้แหละเพียงแต่ว่าเอาต์พุตมันมีน้อยกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ปรับโอห์มไม่ได้โอห์มคุณจะต้องสั่งเขาไปเลยว่าจะเอา50โอห์มหรือ75โอห์มจากโรงงานเลยแต่สุดท้ายตัวหัวใจสำคัญมันคือตัวเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก OCK2 ก็เลยไม่ได้อยู่ในสายตาผมเพราะคิดว่าเกินจำเป็นเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ใช้ Crystal Oscillator ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับแต่ในระหว่างที่ผมหาข้อมูลตอนนั้นจะกด OCK1 แล้วนะครับมันดูแล้วมันไม่ต้องลงทุนเยอะเกินนะครับแล้วก็เผื่อมันไม่เวิร์กไงนะครับใช่ไหมตอนนั้นเราลองของ DCS มันแพงนี่ของจีนนะเผื่อมันอาจจะไม่เวิร์กก็ได้ก็ตรงลงตอนนั้นเอา LHY OCK1 นี่แหละนะครับแต่ในระหว่างที่ผมหาข้อมูลไปอีกผมหาข้อมูลเยอะมากผมไปเจอว่า OCK1 กับ OCK2 เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเวลาเขาไปวัดเฟสน้อยขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีคนที่เขาซีเรียสเรื่องนี้มากๆมันแพ้มิวเทคของเยอรมันที่เครื่องละ 40,000 กว่าบาทแบบคนละเรื่องระดับเฟสน้อยของมันต่างกันหลาย10เดซิเบลมากๆท่านผู้ชมลองไปหาข้อมูลดูผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคือพูดง่ายว่ามันแพ้มิวเทคที่ขายเครื่องละ 40,000เรื่องเฟสน้อยมันต่างกันเป็น10เท่านะครับเอาวะในระหว่างที่หาข้อมูลอย่างโหนี่ก็ไม่เวิร์กเดเอามาเราก็รู้อยู่แล้วว่าแต่ให้ไปซื้อมิวเทคตัวละ 40,000 50,000ไม่ไหวมันแพงเกินนะมาใช้กับCD ทันสปอร์ตตัวละ10,000 กว่าบาทมันก็เป็นการหาความรู้ที่ลงทุนเยอะไปหน่อยว่ะอะไรเงี้ยแต่ในระหว่างนั้นท่านผู้ชมดูหน้าตาคล็อกตัวนี้ให้ดีนะผมไปเจอว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือไอ้ OCK1 กับ OCK2 มันออกมาแล้ว 2-3 ปีแต่ล่าสุดเมื่อประมาณปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วLHY เขาอัปเดตครับเห็นไหมมันมีรุ่น OCK2S มันมีรุ่น OCK2S ออกมาโอเคบอร์ดข้างในเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าท่านผู้ชมเห็นไหมอะไรที่เปลี่ยนไปฟีเจอร์ต่างๆเหมือนเดิมหมดก็คือมี6ช่องมีเอาพุต6ช่องแล้วก็สามารถเลือกได้50โอห์ม75โอห์มมีทั้ง Square Wave มีทั้ง Sine Wave แต่ข้างในเห็นตัว Crystal Oscillator ไหมครับมันเปลี่ยน Crystal Oscillator เป็นตัวใหม่ตัวใหญ่กว่าเดิมดูในภาพเนี่ยอาจจะไม่ชัดแต่ว่าถ้าท่านเทียบในวงจรเนี่ยมันใหญ่กว่าเดิมแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ LHY คุยว่าตัวเนี้ยกูปรับปรุงเรื่องเฟสน้อยมาแล้วมันวัดมาให้ดูเลยเฟสน้อยแม่งระดับเดียวกับมิวเทคที่ตัวละ 40,000 ผมอ้างอิงจากที่เขาโชว์นะผมไม่ได้วัดจริงนะใครที่ใช้มิวเทคอยู่อย่าเคืองกันนะแต่มิวเทคมันมีข้อดีอีกหลายๆอย่างแหละมันเยอรมันนี่มัน made in China นะครับแต่ LHY เขาบอกว่ารุ่นที่มีห้อย S อย่างเงี้ย OCK2S OCK1S กูเปลี่ยนตัว OCXO ตัวใหม่เนี่ยเป็นตัวแบบเนี้ยนะครับเป็นตัวใหม่ที่กูออกแบบมาแล้วมันโลเฟสน้อยไม่รู้ว่าในทูนี่เขาโชว์หรือเปล่านะมันโลเฟสน้อยนะครับอันนี้เว็บนี้ไม่ได้โชว์นะโชว์เปล่าวะว่าไอตัวออสซิเลเตอร์ตัวใหม่มันเป็นตัวที่เฟสน้อยต่ำกว่าตัวเดิมเยอะตัวใหม่มีโลโก้แบบนี้นะซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ใน OCK2S อย่างเดียวมันเอาไปใช้ใน OCK1S ด้วยนะครับแล้วก็
ปรับวงจรภาคจ่ายไฟใหม่อีกนิดหน่อยนะแต่หลักๆคือตัวออสซิเลเตอร์ตัวเมื่อกี้นี่ใช่ไหมเฟสน้อยเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยมันจะโม้มากว่าเนี่ยเฟสน้อยของมันเนี่ยอยู่ระดับเดียวหรือว่าระดับที่สามารถชนมาสเตอร์คล็อกตัวละ 4-5 หมื่นได้แล้วนะจ๊ะแล้วก็ใน OCK 1S มันก็มีตัวกราฟวัดเฟสน้อยเอามาให้ดูด้วยเนี่ยตัวใหม่นะเขาจะคุยว่าเดี๋ยวนะมันคุยว่าตัวใหม่เนี่ยตัวนี้เป็นตัว OCK 1S นะเห็นไหม OCK 1S เห็นไหมใช้ตัวใหม่แล้วเห็นไหมใช้ออสซิเลเตอร์ตัวใหม่นะแล้วก็ไอตัวถ้าคุณไปเทียบวงจรเนี่ยไปดูเทียบจากแผ่นวงจรข้างในของ OCK 1S กับ OCK 1เราจะเห็นเลยว่าไอออสซิเลเตอร์ตัวนี้มันใหญ่ขึ้นเยอะใหญ่ขึ้นอีกใหญ่ขึ้นไปอีกนะก็เนี่ยอันนี้เขาก็คุยว่ามันเฟสน้อยต่ำเหมือนกันเนี่ยตัวรุ่นห้อย S นะต้องดูรุ่นที่เป็นห้อย S นะห้อยท้ายว่า S นะครับไอ้รูปนี้ไม่เวิร์กนะผมลองแล้วนะเนี่ยต่อเข้า clock in ของ Mytek Brooklyn DAC Pad ไม่เวิร์กนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าจีนไม่ได้ลองหรือว่าอะไรผมลองกับของจริงแล้วมันไม่เวิร์กนะ DAC Mytek ไม่ล็อกนะครับไม่ล็อก10 เมกนะ DAC Mytek รับ Square Wave ก็จริงแต่ใครใช้ Mytek อยู่ไม่ได้นะผมลองแล้ว Mytek ถ้าที่ผมลองผมพยายามหาวิธีแล้วนะมันไม่รับ10 เมกนะครับมันรับ 4.1 นะใช้งานด้วยกันไม่ได้นะตัวเนี้ยมันก็คุยว่ามันโลเฟสน้อยเหมือนกันเนี่ยที่1เฮิร์ตโลเฟสเนี่ยเฟสน้อยระดับลบ10 เดซิเบลพูดง่ายเทียบเท่ามิวเทคที่ขายกันตัวละ 4-5 หมื่นเนี่ยคือกราฟที่เขาโม้มาเนี่ยตัวใหม่เอาเว้ยเฮ้ยเราจ่ายหมื่นนิดแพงกว่าตัวเดิมนิดเดียวแต่ว่ามันคุยว่ามันได้คล็อกก็มีเนี่ยคล็อกมีให้สแควร์เวฟมาช่องนึงไซด์เวฟมา2ช่องเฮ้ยก็โอเคก็ตอบโจทย์แล้วเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อย PL 200มันรับได้หมดเลยนะครับแล้วก็โลเฟสน้อยเนี่ยที่สำคัญตรงนี้เลยตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมว่าเอามาลองโดยพื้นฐานมันอาจจะยังสู้มิวเทคของเยอรมันไม่ได้หรอกแต่ว่าราคามันต่างกัน4 เท่า 5 เท่าท่านผู้ชมมันต่างกัน5 เท่าต่างกัน4 เท่าทำไมจะไม่ลองล่ะนะครับผมคิดในใจนะถ้าอย่างน้อยไม่เวิร์กก็จะได้มาบอกท่านผู้ชมว่าแม่งไม่เวิร์กหรอกท่านผู้ชมผมลองแล้วยังไม่เวิร์กหรอกอย่าไปเสียตังค์นะแต่ผมลองมันเวิร์กท่านผู้ชม